เอาแล้วถ่ายแล้วนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมีเมียใหม่วันนี้เว้ยอยากได้ยินคำนี้มานานแล้ว ที่ผ่านแล้วสอนที่แจ่มรู้โอ้ไม่เห็นเลยวะเอาไปลงยูทูบเลยนะเดี๋ยวเขาจะส่งเมล